ย้อนกลับไปเมื่อราว115 ล้านปีก่อนณดินแดนที่ปัจจุบันคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแผ่นดินนี้เคยสั่นสะเทือนด้วยฝีเท้าของสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยรู้จักสัตว์ยักษ์ที่หนักเท่ากับช้าง9 เชือกและมีความยาวเทียบเท่ารถบัส2 คันมันคือนาคาไททันจุดเริ่มต้นของการไขปริศนาสัตว์ยักษ์ระดับโลกตัวนี้มาจากสายตาที่ช่างสังเกตของชาวบ้านที่ไปหาปลาในหน้าแล้งแล้วก็พบกับซากกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่ริมสระน้ำแห่งนี้คลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความลับที่ถูกฝังลึกมากว่า100 ล้านปีและบทเรียนที่ไททันตัวสุดท้ายนี้ทิ้งไว้ให้กับมนุษยชาติในยุคโลกรวนกันครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2559 จากสายตาที่ช่างสังเกตของชาวบ้านที่ออกไปหาปลาในสระน้ำสาธารณะช่วงหน้าแล้งณบ้านพนังเสืออำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมิเขามองเห็นก้อนหินรูปร่างแปลกริมสระและต่อมามันก็คือกระดูกใต้กระเบนเหน็บของสัตว์โลกล้านปีการแจ้งเบาะแสไปยังกรมทรัพยากรธรณีในวันนั้นได้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์บรรพชีวินวิทยาของไทยการขุดค้นอย่างเป็นระบบตลอดหลายปีนักวิทยาศาสตร์ได้รวบรวมชิ้นส่วนกระดูกกว่า20 ชิ้นซึ่งมีสันฐานที่ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตใดในโลกนำไปสู่การประกาศตั้งชื่อไดโนเสาร์ชนิดใหม่และเป็นไดโนเสาร์ลำดับที่14ของไทยอย่างเป็นทางการในชื่อนาคาไททันชัยภูมิเอ็นซิดคำว่านาคามาจากความเชื่อเรื่องพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ผสมผสานกับคำว่าไททันซึ่งหมายความถึงยักษ์ในตำนานกรีกส่วนชัยภูมิเอ็นซิดนั้นก็คือการให้เกียรติสถานที่ค้นพบนาคาไททันเป็นไดโนเสาร์คอยาวกินพืชในกลุ่มซาวโรพอดวงย่อยยูเฮโลโพดีดีมันถูกจัดให้เป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยความยาวลำตัวประมาณ 27-30 เมตรและน้ำหนักตัวมหาศาลถึง 26-27 ตันซึ่งเทียบเท่ากับช้างเอเชียตัวเต็มวัยถึง 9 เชือกการค้นพบนาคาไททันทำให้จังหวัดชัยภูมิกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของโลกเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ค้นพบไดโนเสาร์คอยาวครบทั้ง3รุ่นจาก3ยุคทางธรณีวิทยาเริ่มตั้งแต่รุ่นบุกเบิกในยุคไทรแอสซิกอย่างอีซานโนซอรัสต่อมาคือรุ่นกลางในยุคจูราสสิกอย่างวอลคาโนดอนทิสและมาถึงขั้นสุดยอดของวิวัฒนาการในยุคครีเทเซียสอย่างนาคาไททันความสมบูรณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันครับว่าประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์ของซากดึกดำบรรพ์สูงมากปัจจุบันประเทศไทยพบไดโนเสาร์แล้วถึง25 ชนิดและเป็นชนิดใหม่ของโลกถึง14 ชนิดซึ่งทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสำคัญระดับแนวหน้าด้านบรรพชีวินวิทยาของภูมิภาคเอเชียรองจากประเทศจีนและมองโกเลียเมื่อย้อนกลับไปในหมวดหินโคกกรวดช่วงยุคครีเทเซียสตอนต้นราว 100-115 ล้านปีก่อนนาคาไททันมีชีวิตอยู่ก่อนหน้าที่ราชาผู้ล่าอย่างไทแรโนซอรัสเร็กซ์จะถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกถึงกว่า40 ล้านปีหากนำทีเร็กซ์มาเทียบขนาดทีเร็กซ์จะมีขนาดตัวเล็กกว่านาคาไททันถึง2 เท่าในยุคนั้นสภาพแวดล้อมไม่ได้เป็นป่าทึบแต่เป็นพื้นที่กึ่งแห้งแล้งแบบทุ่งหญ้าสวันนาที่มีแม่น้ำโค้งตวัดสายใหญ่ไหลผ่านคล้ายคลึงกับแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันระบบนิเวศแห่งนี้มีความซับซ้อนนาคาไททันต้องแบ่งปันพื้นที่กับไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กกว่าอย่างอีโกโนดอนเทียนและเซอราทอปเซียนพร้อมกับระวังภัยจากนักล่าร่างยักษ์อย่างคาคาโรดอนโทซอร์และสไปโนซอริสแหล่งขุดค้นแห่งนี้ยังเผยให้เห็นการผสานกันของระบบนิเวศ2 โลกนักวิจัยพบฟันของฉลามน้ำจืดโบราณอย่างเฮเทโรปทิโคดัสสไตแมนนิเศษกระดองเต่าฟันจระเข้รวมถึงเทโรซอร์หรือสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่คอยโฉบจับปลาอยู่เหนือแม่น้ำหลายคนอาจสงสัยว่านักวิทยาศาสตร์รู้ได้อย่างไรว่าไดโนเสาร์ที่เหลือแต่กระดูกนั้นมีน้ำหนักถึง27 ตันความลับนี้อยู่ที่การวัดขนาดเส้นรอบวงของกระดูกขาหน้าที่รับน้ำหนักนักบรรพชีวินวิทยาใช้สมการทางคณิตศาสตร์ที่คำนวณความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของกระดูกขากับมวลร่างกายของสัตว์4 เท้าซึ่งมานำค่าเส้นรอบวงของกระดูกหน้าท่อนบนหรือฮิวเมอรัสของนาคาไททันที่ยาวถึง 1.78 เมตรมาเข้าสมการเปรียบเทียบกับสัตว์ในยุคปัจจุบันจึงสามารถประเมินน้ำหนักตัวออกมาได้อย่างแม่นยำโดยไม่ต้องมีชิ้นเนื้อเหลืออยู่เลยแน่นอนว่าการมีน้ำหนักตัวมหาศาลเทียบเท่ากับช้าง9 เชือกย่อมมาพร้อมกับข้อจำกัดทางกายภาพ
หากกระดูกตันและทึบเหมือนกับสัตว์ทั่วไปร่างกายของมันจะหนักเกินไปจนขยับไม่ได้ธรรมชาติจึงแก้ปัญหานี้ด้วยวิศวกรรมร่างกายขั้นสุดยอดโดยสร้างโพรงอากาศเล็กๆคล้ายรวงผึ้งซ่อนไว้ในกระดูกสันหลังซึ่งโครงสร้างนี้ทำงานคล้ายกับวิศวกรรมการสร้างปีกเครื่องบินหรือโครงเหล็กกลวงที่ช่วยลดน้ำหนักได้มหาศาลแต่ยังคงความแข็งแรงไว้ซึ่งการออกแบบนี้ทำให้มันสามารถแบกรับร่างกายที่ยาวถึง30 เมตรได้โดยไม่ถูกแรงโน้มถ่วงบดขยี้นอกจากนี้การรับน้ำหนักมหาศาลยังมีความลับซ่อนอยู่ในรูปทรงของกระดูกขากระดูกขาหน้าและขาหลังหรือฟีเมอร์ไม่ได้มีหน้าตัดกลมเหมือนต้นไม้ทั่วไปแต่มีลักษณะแบนรีคล้ายกับรูปทรงเรขาคณิตโดยมีค่าความรีของกระดูกขาหน้าสูงถึง 2.55 และขาหลังสูงถึง 2.79 รูปทรงแบนรีนี้ช่วยกระจายแรงกดทับจากด้านบนได้ดีกว่าหน้าตัดทรงกลมแบบปกติทำงานคล้ายกับการใช้เสาเหล็กรูปตัวไอในการก่อสร้างตึกระฟ้าเพื่อรับน้ำหนักซึ่งลักษณะทางกายวิภาคที่ท้าทายวิศวกรรมธรรมชาตินี้พบได้ยากมักจะพบได้เฉพาะในกลุ่มไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ระดับซุปเปอร์ยักษ์ของโลกอย่างเดรนอทรัสเท่านั้นโลกในช่วงยุคของนาคาไททันเป็นยุคที่ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พุ่งสูงส่งผลให้อุณหภูมิร้อนระอุขึ้นปัญหาใหญ่ของสัตว์ที่มีขนาดตัวใหญ่โตคือการสะสมความร้อนยิ่งตัวใหญ่มากเท่าไหร่พื้นที่ผิวที่จะระบายความร้อนก็ยิ่งน้อยลงเมื่อเทียบกับปริมาตรของร่างกายนาคาไททันจึงต้องหาวิธีระบายความร้อนเพื่อไม่ให้ร่างกายมีอุณหภูมิสูงเกินไปจนเป็นอันตรายวิธีแก้ปัญหาของมันคือการใช้คอและหางที่ยาวเป็นพิเศษให้เป็นประโยชน์อวัยวะที่ยื่นยาวออกมาเหล่านี้ทำงานคล้ายกับแผงระบายความร้อนหรือหม้อน้ำในรถยนต์เลือดที่สูบฉีดผ่านคอและหางจะสัมผัสกับอากาศภายนอกและเย็นตัวลงก่อนจะไหลกลับเข้าสู่แกนกลางลำตัวซึ่งกลไกนี้คล้ายกับการที่ช้างในปัจจุบันใช้หูใบใหญ่โบกพัดเพื่อระบายความร้อนในเลือดนั่นเองนาคาไททันได้รับสมญานามว่าเป็นไททันตัวสุดท้ายแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลักฐานทางธรณีวิทยาบ่งชี้ว่าฟอสซิลนี้ถูกพบในชั้นหินที่มีอายุน้อยที่สุดของไทยบทเรียนที่น่าสนใจที่สุดจากนาคาไททันคือสาเหตุการสูญพันธุ์ที่ไม่ได้เกิดจากอุกกาบาตชนโลกแต่เกิดจากภาวะโลกรวนอย่างค่อยเป็นค่อยไปการเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นจนพืชพันธุ์ซึ่งเป็นอาหารหลักเติบโตไม่ทันเมื่อความร้อนแผดเผาและอาหารลดลงสัตว์กินพืชขนาดใหญ่อย่างนาคาไททันที่ต้องกินอาหารวันละหลายร้อยกิโลกรัมจึงได้รับผลกระทบเป็นตัวแรกเหตุการณ์นี้ยังตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาครั้งมโหฬารที่สร้างโดมิโนเอฟเฟกต์ซ้ำเติมระบบนิเวศไม่ว่าจะเป็นการที่แผ่นดินทรุดตัวลงทำให้ทุ่งหญ้าสะบันนาถูกน้ำทะเลรุกล้ำอย่างช้าๆแหล่งน้ำจืดและแหล่งอาหารเดิมถูกแทนที่ด้วยทะเลตื้นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทำให้ห่วงโซ่อาหารพังทลายลงสัตว์บกขนาดใหญ่จึงไม่มีพื้นที่และอาหารเพียงพอในการดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปการดิ้นรนของนาคาไททันท่ามกลางภาวะโลกรวนบรรพการสะท้อนให้เห็นถึงจุดจบเมื่อรากฐานของระบบนิเวศพังทลายลงอย่างแท้จริงฟอสซิลกว่า20ชิ้นที่พบนั้นไม่ได้เรียงต่อกันเป็นโครงร่างที่สมบูรณ์แต่วางตัวกระจัดกระจายบนพื้นที่ราว80ตารางเมตรโดยไม่มีชิ้นส่วนใดซ้ำกันรหัสลับทางตะกอนวิทยาเปิดเผยว่าหลังจากที่มันตายลงซากกระดูกได้ถูกกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพากระจัดกระจายไปก่อนจะถูกทับถมฝังแน่นกลายเป็นหินการศึกษาวิจัยร่องรอยเหล่านี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทีมนักบรรพชีวินวิทยาไทยจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามและกรมทรัพยากรธรณีร่วมกับสถาบันชั้นนำอย่าง University College London รวมถึงทุนสนับสนุนจากสมาคม National Geographic ทีมวิจัยเลือกใช้เทคโนโลยีสแกน3มิติและการพิมพ์3มิติในการส่งผ่านข้อมูลกระดูกข้ามทวีปวิธีนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกศึกษากายวิภาคศาสตร์ร่วมกันได้โดยไม่ต้องเดินทางนาคาไททันสัตว์บกที่แข็งแกร่งและมีวิวัฒนาการสูงสุดมันต้องพ่ายแพ้ต่อธรรมชาติที่แปรปรวนและความเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศในอดีตขณะที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกปัจจุบันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็กำลังคุกคามระบบนิเวศและส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นซึ่งสร้างความเสี่ยงต่อพื้นที่ชายฝั่งทั่วโลกคล้ายคลึงกับเหตุการณ์น้ำทะเลหนุนท่วมจนแผ่นดินกลายเป็นทะเลตื้นในยุคเครเทเชียส
ดังนั้นเราคงต้องหันมามองและเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ในอนาคตเช่นกันครับ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBD ผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ